สดีวันนี้สวัสดีตอนเช้าครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยส่วนวันนี้เรามาอยู่กันที่บ่อโคกดีบีครับผมอันนี้บ่อเปิดเมา300 บาทต่อคันนักกีฬาก็เพิ่งมาไม่กี่คนนะตอนเช้านี่ก็บีมาครับวันนี้ บีคนบ้าพูดคนเดียวอย่าไปครับฉายาใหม่ครับติดปูชอบตัวไม่เจ็บเลยก็ชอบตัวเจ็บตัวไม่กลับครับรอบนี้ก็เจอกันอีกแล้วครับผมกับพี่ชานนท์ครับวันนี้แกจะมาล้างแขนวันนี้แกจะเล่นอะไรนะกินดิดรัสเซียยังไงไม่รู้ใครดูผลงานกัน
Masuk pada ada berani lagi. Royak.
น้ำปวดนะอ๋อยกกระดูกเบ้ที่เราแหวนก็ต้องวิ่งน้ำปวดอ่ะนี่กล้องไทยเกะกะนี่โอ้ยายเก่งหมดวันนี้ยายเก่งหมดปลาไม่เจอฝั่งนี้ไม่เคยมาตกเลยผมโยนอ่ะตัวรัสเซียเหรอเข้าเจอบาลานซ์เข้ารัสเซียนี่อีตัวอีแก้วทิ้งกันครับโอ้ยอายโอ้ยทิ้งกันทิ้งกับไม่ทิ้งเท่ากันหลุดเหมือนกันทิ้งไม่ทันเสียงน้ำทำไมนี่คือเหตุผลที่ผมไม่ทิ้งกันเพราะผมไม่มีเบ็ดโดนได้อยู่ก็ได้ไม่อย่างนี้ต้องให้โค้ชสั่ง
ใหญ่ก็ตามบ้านมันจะนับอยู่อีกทัน2 แต้มเองมันเป็นคนเหมือนกันเนาะปัดนะปัดไปทางนู้นปัดไปทางนู้นเขาบอกโอ้ยมาที่นี่มันเป็นความรู้สึกโอ้โหโดยไอ้ตัวแค่นั้นเจ๊ตัวบิงเหรอไอ้เขาสอนเด้อไอ้ตัวแค่ทั้งหมดอะโอเคอะไรวะ4-3-2 4-3-2นะ4-3-2 โอเคตีตัวนี้เกือบขึ้นผมตัวแรกมาหลุดแน่นอนครับตัวนี้หลุดแน่นอนครับตัวนี้ตัวแรกไอ้ยาเข้าจังสายสวยครับผมวันนี้ก็จบทริปมันมาดูผลงานของเหยื่อตกปลาสายใต้ครับพี่ตาคนมีตัวครับผมยกไม่ไหวยกไม่ไหวนี่ครับผลงานโอ้นี่ตกเลยนี่ครับโอ้ไซส์สวยเลยไม่ถึง10 กว่าตัว10 กว่าตัวเป๊ะไม่กุศลเป๊ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 ตัวนี่ครับโอเคครับผมคนนี้เกือบแห้วครับตัวนี้เกือบแห้วเดี๋ยวมาดูอีกคนหนึ่ง
โอ้ยเยอะเหมือนกันนี่ไงผลงานสุดยอดครับผมเฮ้ยมึงเลยทำมวยอะกูอัดทั้งวันโอเคครับผม